ส่วนเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะช่วงเย็นๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าท้องฟ้าเนี่ยมืดตึ๊บเลยนะใช่ในหลายๆพื้นที่แล้วก็มีทั้งลมมีทั้งฝนตกลงมาที่ตราดคุณผู้ชมขาลมเนี่ยพัดแรงเลยทำให้ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะปลิวว่อนไปหมดนะคะเหตุนี้เกิดที่บ้านคะนาที่ตำบลห้วงน้ำขาวที่อำเภอเมืองตราดกระเบื้องหลังคาของชาวบ้านนะคะเขาก็ปลิวหายไปหลายหลังด้วยค่ะให้คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์นี้ก่อนนะคะอันนี้คือเสียงลมนะเสียงลมนี่กล้องวงจรปิดจับได้ขนาดนี้เลยนะนี่ของเริ่มปลิวแล้วนะฮะมอเตอร์ไซค์ล้มอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะโอ้โหนี่แรงลมเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดของชาวบ้านนะคะขณะที่เกิดลมแรงในพื้นที่บ้านคะนาของตำบลห้วงน้ำขาวช่วงค่ำของวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองเห็นได้ว่าพัดแรงนะคะจนข้าวของเนี่ยเกลื่อนกระจายแรงลมยังทำให้รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำไปเมื่อสักครู่นี้พอรุ่งเช้านี่แหละค่ะทางด้านคุณอภิชัยมีกังวานปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองตราดนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็พบว่ามีบ้านเรือนเสียหายถึง7หลังคาด้วยกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถูกแรงลมพัดกระเบื้องหลุดปลิวไปชาวบ้านเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าก่อนเกิดเหตุช่วงสักประมาณ2 ทุ่มเนี่ยเกิดพายุพัดมาอย่างแรงมากพายุเหมือนกับพายุหมุนมาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองก็พัดเอาหลังคาบ้านเนี่ยพังเสียหายข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนไปหมดเลยเบื้องต้นนะคะหน่วยงานทางราชการเองตอนนี้ได้รวบรวมข้อมูลแล้วนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ของทางราชการอันนี้ที่ตราดนะฮะที่ตราดค่ะ